และนี่คือฉาบอัลโบเลียรุ่นไนท์นะครับผมเป็นเนื้อ B20 นะครับตัวฉาบนะครับจะออกเป็นดาร์กอย่างนี้นะครับซึ่งเสียงที่จะได้มาเป็นเสียงโทนดาร์กนะครับเป็นวอร์มซาวก็คือว่าเสียงจะไม่ได้แหลมนะครับหรือไม่กังวานเกินไปเหมือนพวกเนื้อไบรท์หรือเนื้อเทสดิชแนลนะครับผมดังนั้นใครอยากจะได้ชุดฉาบที่หางเสียงสั้นๆกระชับนะครับไม่ฟุ้งกระจายมากไปเล่นสถานที่เล็กได้นะครับหรือแม้แต่เวทีใหญ่นะครับผมแนะนำอัลโบเลียรุ่นไนท์ครับผมเรื่องเสียงจะเป็นยังไงลองไปฟังกันเลยครับ